สะพัดโบวี่อัธมาเลิกโอมอิทธิศักดิ์ปิดฉากรักทิ้งเรือนหอ40 ล้านผู้จัดการตอบแล้วทำเอาหลายคนจับตามองไม่น้อยครับสำหรับความสัมพันธ์ของคู่รักต่างวัยอย่างโบวี่อัธมาครับและโอมอิทธิศักดิ์ที่คบหากันมากว่า3 ปีแล้วตอนนี้ครับยังดีอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าหลังคนจับสังเกตว่าช่วงนี้ทั้งคู่ไม่ค่อยมีภาพคู่ออกไปไหนมาไหนด้วยกันทั้งที่ก่อนหน้านี้ตัวติดกันมากเรียกว่าเงาตามตัวกันเลยก็ว่าได้ครับแถมเมื่อช่วงวันพระใหญ่ที่ผ่านมาครับก็ไม่เห็นควงแขนไปทำบุญเหมือนที่ผ่านๆมาด้วยจนมีกระแสว่าเลิกกันแล้วหรือเปล่าต่อมาครับทีมข่าวบันเทิงครับก็ได้เปิดเผยว่าทั้งคู่เลิกรากันไปกว่า3 เดือนแล้วแถมฝ่ายหญิงยังunfollowฝ่ายชายเป็นที่เรียบร้อยแล้วและยังแว่วมาว่าตอนที่เลิกกันแรกๆนั้นสาวโบวี่นั้นเฮิร์ตหนักต้องใช้ธรรมะเข้าช่วยซึ่งหลายคนก็คาดเดาสาเหตุที่เลิกรากันครับอาจจะเป็นเพราะคุณแม่ฝ่ายหญิงไม่ปลื้มฝ่ายชายตามที่เคยมีข่าวก่อนหน้านี้เรียกว่าเป็นการปิดฉากความรักครับทั้งที่เคยมีข่าวกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวซุ่มสร้างเรือนหอราคากว่า15 ล้านบาทเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามครับมีรายงานว่าที่จริงแล้วคู่รักคู่นี้ไม่ใช่คู่รักต่างวัยและหนุ่มโอมนั้นก็ไม่ได้เด็กกว่าสาวโบวี่อย่างที่หลายคนเข้าใจเพราะทั้งคู่อายุ34 ปีเท่ากันนั่นเองล่าสุดนั้นครับผู้สื่อข่าวบันเทิงครับได้ติดต่อไปยังคุณเอ็มผู้จัดการส่วนตัวของสาวโบวี่ครับก็ได้เปิดเผยว่าเป็นไปตามข่าวที่ออกมาส่วนเรื่องอื่นๆรวมถึงสาเหตุการเลิกลานั้นขอให้ฟังจากทางโบวี่เองดีกว่าพร้อมแก้ข่าวเรื่องบ้านว่าไม่ใช่15 ล้านแต่เป็น30-40 ล้านบาทแล้วนอกจากนี้ทางผู้จัดการส่วนตัวครับยังเผยว่าทั้งคู่ห่างกันมา3 เดือนแล้วและช่วงที่ห่างกันสาวโบวี่นั้นก็เสียใจหนักมากเนื่องจากคิดว่าคนนี้คือคนที่ใช่คือคนสุดท้ายแล้วโดยขณะนี้ครับสาวโบวี่เพิ่งกลับจากการปฏิบัติธรรมและมีการถ่ายละครทุกวันส่วนสาเหตุของการเลิกรานั้นครับจะเป็นอะไรนั้นก็คงต้องรอให้เจ้าตัวครับออกมาเผยเองแล้วล่ะครับอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชมซุปเปอร์สตาร์ดาราแล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ